หมดนะปล่อยหน่อยต้องเดือดนะต้องมันจะได้เราดูว่าปล่อยไปแล้วปล่อยไปเที่ยงเลยได้เท่าไหร่150โอ้โหเป็นคนหาปล่อย300ยืนพื้นเลย300-400จะปล่อยได้